เฮ้ยโพดพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้งามคักเฮ็ดปีนี้เก่าโลครับเก่าโลแบบสุดยอดเลยเห็ดโคนเห็ดปลวกภาษาไทยเห็ดโคนภาษาอีสานเห็ดปลวกครับผมเกิดจากปลวกครับเห็ดประเภทนี้เกิดจากปลวกเกิดจากเชื้อปลวกสุดยอดไปครับ